จ้าหญิงผู้งดงามพร้อมทั้งกายใจและสติปัญญาจนเหล่าชายหนุ่มทั้งแผ่นดินไม่กล้าที่จะมาสู่ขอเที่ยวตระเวนเสาะหาคู่ครองตามป่าและเขาจนพบกับรักแท้แต่ทว่าโชคชะตากับเล่นตลกเมื่อชายที่นางรักกลับมีชีวิตได้เพียง1 ปีเท่านั้นแล้วเจ้าหญิงจะทำอย่างไรต่อไปเพื่อให้ได้ครองคู่กับสามีที่รักจนแก่เฒ่าไปติดตามได้ในสาวิตรีค่ะก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชาแนลเทปเทพกันด้วยนะคะณเมืองมัทรชนอันมีท้าวอัศวบดีเป็นพระราชาผู้ปกครองและมีพระมเหสีนามว่าพระนางมาลวีทั้งสองครองรักกันมาเป็นเวลานานนับ10 ปีแต่ก็ยังไม่มีโอรสหรือธิดาท้าวอัศวบดีและพระนางมาลวีเกรงว่านครมัทรชนจะไม่มีผู้สืบทอดต่อทั้งสองพระองค์จึงทำพิธีสวดมนต์ขอพรจากพระแม่สาวิตรีเพื่อให้ทรงประทานบุตรธิดามาให้โดยบำเพ็ญภาวนาหลายปีก็ยังไม่เกิดผลสักทีค่ะท้าวอัศวบดีทรงคาดว่าการสวดภาวนาของเราคงยังไม่เคร่งครัดเข้มข้นเพียงพอพระแม่สาวิตรีเลยยังไม่ประทานบุตรมาให้จึงกล่าวกับพระนางมาลวีพระมเหสีว่าพระองค์จะออกไปบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญภาวนาในป่าให้เคร่งครัดกว่าเดิมและจะฝากบ้านเมืองไว้กับพระนางมาลวีและเหล่าเสนาอำมาตย์ถ้าพระแม่สาวิตรีประทานพรให้สมปรารถนาแล้วพระองค์จะเดินทางกลับมาจากนั้นท้าวอัศวบดีก็เสด็จออกเดินทางมุ่งหน้าไปในป่าลึกออกบวชเป็นพระฤาษีแต่งกายเช่นนักบวชบำเพ็ญภาวนาบูชาพระแม่สาวิตรีอย่างเคร่งครัดตลอดมาจนเข้าสู่ปีที่18พระแม่สาวิตรีก็ปรากฏพระองค์ขึ้นและสอบถามว่าท้าวอัศวบดีมีประสงค์สิ่งใดจึงมาบำเพ็ญเพียรบูชาพระแม่เป็นเวลายาวนานเช่นนี้ท้าวอัศวบดีจึงทูลว่าขอประทานบุตรธิดาสัก1 คนพระแม่สาวิตรีก็บันดาลให้พรนั้นตามที่ท้าวอัศวบดีต้องการและตรัสอีกว่าไม่นานท่านจะได้ตามที่ขอแล้วพระแม่สาวิตรีก็เลือนลับไปหลังจากนั้นในวันรุ่งขึ้นท้าวอัศวบดีก็เก็บข้าวของเดินทางกลับนครมัทรชนทันทีค่ะเพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้นพระมเหสีมาลวีก็ตั้งครรภ์ท้าวอัศวบดีและพระมเหสีต่างก็ดีใจเป็นอย่างมากและเมื่อครบกำหนดคลอดพระนางมาลวีก็ได้ให้กำเนิดพระธิดาโดยท้าวอัศวบดีให้นามว่าสาวิตรีตามพระนามของพระนางสาวิตรีที่ทรงประทานพระธิดามาให้เจ้าหญิงสาวิตรีนั้นเมื่อเจริญวัยขึ้นก็มีรูปร่างหน้าตางดงามยิ่งนักทั้งยังมีสติปัญญาที่หลักแหลมบรรดาเจ้าชายหรือชายหนุ่มที่ต่างคิดจะหมายปองเจ้าหญิงนั้นต่างก็ถอยห่างไปทั้งหมดเพราะคิดว่าตนเองไม่สามารถทัดเทียมหรือคู่ควรกับนางจึงทำให้ไม่มีชายใดกล้ามาสู่ขอท้าวอัศวบดีกัดกลุ้มพระทัยยิ่งนักเพราะพระธิดาก็เจริญวัยพอที่จะอภิเษกสมรสได้แล้วแต่กลับไม่มีชายใดมาสู่ขอในวันหนึ่งท้าวอัศวบดีได้เรียกเจ้าหญิงสาวิตรีเข้าไปพบและกล่าวว่าในเมื่อเจ้าหญิงก็สมควรแก่เวลาที่ต้องมีคู่ครองแล้วอยากให้เจ้าหญิงได้เลือกคู่ครองที่นางพอใจและคิดว่าเหมาะสมด้วยตนเองเมื่อเจ้าหญิงสาวิตรีได้ฟังดังนั้นก็ไม่มีความขัดข้องแต่ประการใดจึงบอกพระบิดาว่านางจะออกไปตามหาคู่ครองที่นางพอใจตามรับสั่งจากนั้นเจ้าหญิงสาวิตรีก็ออกเดินทางพร้อมด้วยทหารและนางกำนันจำนวนหนึ่งท่องเที่ยวไปยังเมืองและป่าเขาต่างๆหากระหว่างทางได้พบอาสมฤาษีนักบวชท่านใดนางก็จะเข้าไปแสดงความเคารพและทำบุญบริจาคทานระหว่างทางไปด้วยเดินทางไปได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเจ้าหญิงสาวิตรีก็ได้พบกับอาสมของฤาษีทยุทธมัตเสนก็ได้เข้าไปแสดงความเคารพและพูดคุยสอบถามเพื่อบริจาคทานตามปกติที่เคยทำฤาษีทยุทธมัตเสนก็ได้เล่าเรื่องราวของตนให้เจ้าหญิงฟังว่าเดิมนั้นตนเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองสารวะนามว่าท้าวทยุทธมัตเสนมีมเหสีนามว่าพระนางไสยพยาและมีพระโอรสซึ่งขณะนั้นอยู่ในวัยเยาว์นามว่าพระสัตยวานปกครองเมืองด้วยดีสืบมาแต่มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือท้าวทยุทธมเสนล้มป่วยลงด้วยโรคประหลาดอยู่ๆดวงตาทั้งสองข้างก็ค่อยๆมืดลงจนบอดสนิทรักษาอย่างไรก็ไม่หายเป็นที่น่ากังวลยิ่งนักขุนนางคนหนึ่งในเมืองสารวะที่มีความมักใหญ่ใฝ่สูงอยู่แล้วถือโอกาสนี้ก่อการกบฏขึ้นพาทหารเข้ายึดราชบัลลังก์พระนางไสยพยาพาท้าวทยุทธมเสนและพระสัตยวานหลบหนีออกมาได้ทันก่อนที่กบฏจะจับตัวพระองค์ได้และมาตั้งอาสมอยู่ณบริเวณนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานางสาวิตรี
เมื่อได้ฟังนั้นๆก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดก่อนที่จะออกเดินทางเจ้าหญิงสาวิตรีก็ได้พบกับพระสัตยวาลที่ดูแลพระบิดามารดาอยู่ที่อาสมนั้นทั้งสองคนตกหลุมรักซึ่งกันและกันค่ะในวันหนึ่งที่ท้าวอัศวบดีกำลังสนทนากับพระนาถฤาษีที่แวะมาเยี่ยมเยือนพระองค์อยู่เสมอก็ได้ต้อนรับเจ้าหญิงสาวิตรีที่เดินทางกลับมาหลังจากแสดงความเคารพพระบิดาและพระฤาษีแล้วเจ้าหญิงสาวิตรีก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับฤาษีท้าวทยุทธมเสนให้ฟังและเจ้าหญิงสาวิตรีก็บอกกับพระบิดาว่าตกลงที่จะอภิเษกสมรสกับพระสัตยวาลพระนาถฤาษีที่มีญาณอย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็ทักท้วงเจ้าหญิงสาวิตรีว่าขอให้เจ้าหญิงทรงตัดสินพระทัยเสียใหม่เพราะพระสัตยวาลนั้นเป็นบุรุษที่เพียบพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาและจิตใจงดงามเปี่ยมไปด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดารวมถึงมีสติปัญญาหลักแหลมเช่นเดียวกับเจ้าหญิงก็จริงแต่พระสัตยวาลนั้นมีอายุสั้นและมีอายุขัยอยู่ได้อีก1 ปีนับจากนี้เท่านั้นเมื่อเจ้าหญิงสาวิตรีได้ยินก็ตกพระทัยแต่ก็ยังยืนกรานที่จะเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระสัตยวาลเท่านั้นนางกล่าวว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรมไม่มีผู้ใดหนีพ้นถึงแม้ว่าสิ่งที่พระนางตัดสินใจไปแล้วจะนำมาซึ่งความทุกข์อันใหญ่หลวงภายหลังแต่ก็ขอยืนยันคำพูดเดิมในที่สุดท้าวอัศวบดีก็ยินยอมให้เจ้าหญิงสาวิตรีอภิเษกสมรสเป็นชายาของพระสัตยวาลจึงนำขบวนเกียรติยศไปส่งเจ้าหญิงสาวิตรีที่อาสมนั้นเองท้าวอัศวบดีได้บอกกับฤาษีท้าวทยุทธมเสนว่าเจ้าหญิงสาวิตรียินดีที่จะเป็นพระชายาของพระสัตยวาลฤาษีท้าวทยุทธมเสนกล่าวว่าปกติเจ้าหญิงใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในวังจะสามารถใช้ชีวิตในป่าเช่นพวกตนได้หรือไม่เจ้าหญิงสาวิตรีกล่าวเสริมว่าเจ้าหญิงยินดีที่จะปรนนิบัติสามีและพ่อแม่ของสามีเช่นเดียวกับลูกสะใภ้ในครอบครัวอื่นๆที่นี่จะมีแต่นางสาวิตรีไม่ใช่เจ้าหญิงสาวิตรีฤาษีท้าวทยุทธมเสนและพระนางไสพยาก็ตกลงหลังจากนั้นท้าวอัศวบดีจึงเสด็จกลับเมืองฝ่ายนางสาวิตรีนั้นเมื่อท้าวอัศวบดีกลับเมืองไปแล้วนางก็ถอดเครื่องประดับมีค่าทั้งหมดลงหีบรวมถึงแต่งกายนุ่งห่มแบบธรรมดาตามนางไสพยาและพระสัตยวาลในทุกวันนางสาวิตรีจะดูแลอาหารการกินให้พ่อแม่สามีและสามีเป็นอย่างดีรวมถึงงานบ้านงานเรือนไม่ขาดตกบกพร่องใดๆนางสาวิตรีและพระสัตยวาลอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขทั้งฤาษีท้าวทยุทธมเสนและพระนางไสพยาก็เอ็นดูลูกสะใภ้เป็นอย่างมากเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนใกล้จะครบกำหนด1 ปีที่พระสัตยวาลจะถึงอายุไขนางสาวิตรีคำนวณเวลาดูก็เห็นว่าเหลือเวลาอีก4 วันจึงทำการบำเพ็ญตรีลาตระธุดงค์คือการอดอาหารทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นเวลา3 วันพร้อมสวดมนต์ภาวนาโดยหวังว่าการบำเพ็ญครั้งนี้จะทำให้เทพเทวดาดลบันดาลให้พระสัตยวาลรอดพ้นจากความตายในวันที่ครบกำหนดนางสาวิตรีเศร้าใจยิ่งนักนางตั้งสัตย์อธิษฐานว่าหากพระสัตยวาลจะจากนางไปก็จะไม่ขอปรารถนาชายอื่นใดมาเป็นคู่ครองอีกตลอดชีวิตในวันนั้นพระสัตยวาลก็ได้บอกนางสาวิตรีว่าจะไปตัดฟืนในป่าตามปกติแต่ครั้งนี้นางสาวิตรีกลับร้องขอติดตามไปด้วยจนพระสัตยวาลแปลกใจยิ่งนักกล่าวว่าการที่นางสาวิตรีติดตามไปด้วยจะทำให้พระสัตยวาลห่วงหน้าและพะวงหลังแต่เมื่อนางสาวิตรีขอร้องหนักเข้าพระสัตยวาลก็ใจอ่อนยินยอมให้นางสาวิตรีไปด้วยกันระหว่างทางที่เดินทางไปตัดฟืนในป่าทั้งนางสาวิตรีและพระสัตยวาลชี้ชวนกันดูธรรมชาติโดยรอบนางสาวิตรีนั่งมองอยู่ห่างๆในขณะที่พระสัตยวาลตัดฟืนอยู่นั้นอยู่ๆพระสัตยวาลก็เกิดวิงเวียนศีรษะหน้ามืดและล้มลงไปนางสาวิตรีตกใจอย่างมากรีบลุกไปดูพระสัตยวาลและเขย่าตัวให้พระสัตยวาลรู้สึกตัวแต่ร่างของพระสัตยวาลก็ค่อยๆเย็นลงและขาวซีดราวกับไร้ชีวิตนางสาวิตรีร้องไห้เสียใจอย่างหนักพยายามร้องเรียกพระสัตยวาลให้ฟื้นขึ้นมาแต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีสัญญาณใดว่าพระสัตยวาลจะฟื้นกลับมาค่ะขณะนั้นเองพระยมก็ได้ปรากฏกายขึ้นและดึงวิญญาณของพระสัตยวาลออกมาเมื่อเห็นพระยมที่เป็นเทพแห่งความตายนางสาวิตรีจึงร้องถามไปว่าเหตุใดท่านผู้เป็นเทพใหญ่ในโลกความตายถึงเสด็จมารับดวงวิญญาณของพระสัตยวาลด้วยพระองค์เองพระยมกล่าวว่าพระสัตยวาลนั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจดีประกอบคุณงามความดีและกตัญญูต่อบิดามารดาอย่างยิ่งสมควรที่พระองค์จะเป็นผู้มารับดวงวิญญาณด้วยตนเองเมื่อกล่าวจบพระยมก็พาดวงวิญญาณของพระสัตยวาลไปโดยมีนางสาวิตรีไม่รู้จะทำอย่างไรจึงเดินตามไปพร้อมกับใบหน้าเศร้าหมองอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
เมื่อเดินไปได้สักระยะพระยมเห็นนางเดินตามมาก็กล่าวว่านางจงกลับไปเถิดอย่าตามมาเลยนางสาวิตรีตอบกับพระยมด้วยวาจาอันนุ่มนวลและไพเราะแต่กล้าหาญว่าเมื่อนางเป็นภรรยาแล้วหากสามีอยู่ที่ใดนางก็ควรจะติดตามสามีไปทุกแห่งหนไม่ว่าจะลำบากหรือมีอุปสรรคเพียงใดนางก็ไม่เกรงสิ่งใดทั้งสิ้นพร้อมกล่าวหลักธรรมให้พระยมฟังเมื่อพระยมได้ฟังถ้อยคำของนางสาวิตรีก็ชื่นชมและพึงพอใจอย่างยิ่งจึงมอบพรให้นางสาวิตรีหนึ่งข้อให้ขออะไรก็ได้เว้นแต่ห้ามขอชีวิตของพระสัตยวานนางสาวิตรีได้ฟังดังนั้นก็กล่าวว่าขอให้ท้าวทยุทธมเสนพระบิดาของพระสัตยวานที่มีดวงตามืดบอดสนิททั้งสองข้างกลับมามีดวงตาที่มองเห็นดังเดิมพระยมได้ฟังดังนั้นก็บันดาลให้เป็นไปตามที่ขอและบอกกับนางสาวิตรีว่าจงกลับไปเถิดอย่าติดตามพระองค์อีกต่อไปเลยแต่นางสาวิตรีก็ไม่ยอมพระยมก็พาดวงวิญญาณของพระสัตยวานเดินทางต่อไปในระหว่างนั้นนางสาวิตรีก็ยกหลักธรรมมายกย่องพระยมด้วยวาจาที่นุ่มนวลและไพเราะพระยมพอใจจึงบอกกับนางสาวิตรีว่าเราจะให้พรอีกหนึ่งข้อยกเว้นขอชีวิตพระสัตยวานนางสาวิตรีจึงขอพรให้ท้าวทยุทธมเสนบิดาของพระสัตยวานได้กลับไปครองราชสมบัติปกครองเมืองดังเดิมพระยมก็บันดาลให้เป็นไปตามนั้นและกล่าวว่าอีกในไม่ช้านานท้าวทยุทธมเสนจะได้กลับไปปกครองบ้านเมืองดังเดิมและบอกให้นางสาวิตรีรีบกลับไปเสียเถิดและพระยมก็พาดวงวิญญาณพระสัตยวานเดินทางต่อไปเช่นเดิมฝ่ายนางสาวิตรีก็ยังมีความพยายามอย่างไม่ลดละในการติดตามพระยมและพระสัตยวานไปพร้อมทั้งยังกล่าวสรรเสริญพระยมว่าถึงแม้พระยมจะได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งความตายที่พรากชีวิตผู้คนทุกคนแต่พระองค์ก็กระทำเพราะหน้าที่นั่นเองมิได้ทำเพราะภาควิญญาณผู้ใดก็ได้ตามใจและกล่าวกติธรรมยกย่องพระยมต่อไปพระยมได้ฟังก็กล่าวกับนางสาวิตรีว่าคำพูดของนางเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจผู้ใดได้ฟังก็จะชุ่มชื่นหัวใจแล้วจึงให้นางสาวิตรีขอพรได้อีกหนึ่งข้อเช่นเดิมยกเว้นขอชีวิตของพระสัตยวานนางสาวิตรีจึงขอให้ท้าวอัศวบดีพระบิดาของตนเองมีโอรส100 องค์ที่ประสูติจากพระมเหสีมารวีพระมารดาเพื่อที่ท้าวอัศวบดีจะได้มีรัชทายาทปกครองเมืองต่อไปพระยมก็บันดาลพรนั้นให้แก่นางเช่นเคยแล้วบอกให้นางสาวิตรีหยุดเดินตามเพราะจากนี้หนทางข้างหน้าจะมีแต่ความยากลำบากและอุปสรรคอันตรายแต่นางสาวิตรีก็ไม่ได้เกรงกลัวพยันตรายใดๆยังคงเดินตามพระยมที่พาดวงวิญญาณของพระสัตยวานเดินต่อไปด้วยความมั่นคงขณะที่เดินไปนั้นนางสาวิตรีก็กล่าวด้วยมัทุรสวาจาว่าเพียงได้อยู่เคียงคู่กับพระสัตยวานอุปสรรคและระยะทางใดๆไม่สามารถขวางกั้นความมั่นคงของจิตใจนางได้และกล่าวสรรเสริญพระยมว่าเป็นผู้มีธรรมราชามีความเที่ยงธรรมอยู่เป็นนิดพระโยมหันมากล่าวกับนางสาวิตรีถ้อยคำที่นางสรรเสริญพระองค์นั้นทำให้พระองค์ประทับใจยิ่งนักและมิเคยได้ยินจากผู้ใดจึงให้พรนางเป็นครั้งที่4ขอพรใดก็ได้ยกเว้นชีวิตของพระสัตยวานนางสาวิตรีจึงขอให้นางมีพระโอรส100 องค์ที่ปรีชาสามารถกับพระสัตยวานเพื่อจะได้สืบวงศ์สกุลต่อไปโดยวาจาที่นุ่มนวลไพเราะของนางสาวิตรีทำให้พระยงบันดาลพรให้นางโดยไม่ได้คำนึงถึงพรที่ขอให้ถี่ถ้วนแล้วบอกนางสาวิตรีว่าอย่าได้ฝืนเดินตามมาอีกเลยเพราะได้เดินทางมาไกลมากแล้วพระยมก็ออกเดินทางต่อไปเช่นเดิมนางสาวิตรีเดินติดตามอย่างไม่ลดละกล่าวหลักธรรมสรรเสริญพระยมด้วยมัทุรสวาจาอันดีทำให้พระยมหยุดเดินและหันมากล่าวเป็นครั้งที่5ว่าพระองค์ชื่นชมนางที่มีความภักดีต่อสามีเป็นอย่างยิ่งทำให้พระองค์ศรัทธาในตัวนางเป็นอย่างมากจึงให้นางขอพรได้อีกข้อหนึ่งและพรข้อนี้ขอให้เป็นพรที่เกิดความประเสริฐที่สุดแก่ตัวนางสาวิตรีเองเมื่อพระยมให้โอกาสนางได้ขอพรเป็นครั้งที่5ด้วยความตั้งมั่นที่จะให้ชีวิตของพระสัตยวานกลับคืนมาดังเดิมนางสาวิตรีจึงกล่าวกับพระยมว่าพรครั้งที่4ที่นางขอไปนั้นไม่อาจเห็นผลได้หากพระสัตยวานไม่ฟื้นคืนจึงขอให้พระยมประทานชีวิตของพระสัตยวานคืนให้แก่นางเพื่อที่พรข้อที่4นั้นจะได้สำเร็จผลพระยมได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับอึ้งไปด้วยความเห็นใจในความภักดีต่อสามีและความเพียรพยายามที่จะช่วยพระสัตยวานและพรที่พระยมตัดไปแล้วมิอาจคืนคำได้จึงปล่อยดวงวิญญาณของพระสัตยวาน
พร้อมอวยพรให้ทั้งสองคนมีความสุขความเจริญตลอดอายุไขปราศจากโรคภัยใดๆและขอให้พระโอรสทั้ง100พระองค์ของนางปรีชาสามารถและมีเดชานุภาพแผ่ไพศาลออกไปทั่วทุกเขตคามนางสาวิตรีก้มกราบพระยมด้วยความดีใจและเปี่ยมไปด้วยความสุขพระยมก็เสด็จจากไปนางสาวิตรีรีบกลับไปยังร่างของพระสัตยวานทันทีไม่นานนักร่างของพระสัตยวานก็ค่อยๆมีความอุ่นขึ้นใบหน้ามีเลือดฝาดดังเช่นมีชีวิตแล้วพระสัตยวานก็ค่อยๆฟื้นลืมตาขึ้นมาค่ะนางสาวิตรีดีใจยิ่งนักเมื่อพระสัตยวานฟื้นขึ้นมาก็บอกกับนางสาวิตรีว่าระหว่างที่หลับไปรู้สึกเหมือนว่าตนเองนั้นได้ตายไปแล้วก็เห็นบุรุษสูงใหญ่ผู้หนึ่งมาเดินนำไปนางสาวิตรีจึงรีบบอกว่ารีบเดินทางกลับที่อาสมกันดีกว่าเวลาผ่านมานานจนตอนนี้เย็นย่ำแล้วเดี๋ยวพระบิดาและพระมารดาจะเป็นห่วงและเมื่อถึงอาสมแล้วจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเมื่อกลับไปถึงอาสมฤาษีทยุทธมเสนและนางสายพญากำลังกระวนกระวายใจด้วยความเป็นห่วงพระสัตยวานและนางสาวิตรีที่ออกเดินทางไปตัดฟืนด้วยกันนานผิดปกติเมื่อเห็นพระสัตยวานและนางสาวิตรีกลับมาอย่างปลอดภัยทั้งคู่ก็ดีใจยิ่งนักพระสัตยวานถามพระบิดาว่าเหตุใดเดินเข้ามาหาลูกได้ถูกเสมือนตาเห็นฤาษีทยุทธมเสนจึงตอบว่าพระองค์กลับมามองเห็นเช่นเดิมแล้วทำให้นางสาวิตรีดีใจมากที่เป็นไปตามพรที่ตนขอและได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟังฤาษีทยุทธมเสนและนางสายพญาชื่นชมในปัญญาที่หลักแหลมและกล้าหาญที่ขอพรกับพยมเพื่อช่วยเหลือทุกคนของนางสาวิตรีและฤาษีทยุทธมเสนยังกล่าวอีกว่าเมื่อตอนบ่ายหลังจากที่พระองค์มองเห็นแล้วได้มีเหล่าเสนาอำมาตย์จากเมืองสารวะเดินทางมาที่อาสมและขอให้พระองค์กลับไปครองเมืองดังเดิมเนื่องจากกบฏถูกขุนนางผู้ภักดีรวมตัวกันปราบเสียสิ้นหมดแล้วและได้ติดตามหาพระองค์จนทราบว่ามาบวชเป็นฤาษีอยู่ที่นี่จึงพร้อมใจกันมาขอให้ท้าวทยุทธมเสนกลับไปครองเมืองเป็นบิ้งขวัญแก่ราษฎรสืบไปโดยในวันรุ่งขึ้นขบวนเกียรติยศก็ได้มาเชิญทั้ง4กลับไปยังเมืองสารวะหลังจากนั้นท้าวทยุทธมเสนและพระนางสายพญาก็จัดพิธีอภิเษกสมรสให้พระสัตยวานและนางสาวิตรีอย่างยิ่งใหญ่และแต่งตั้งให้พระสัตยวานเป็นราชาปกครองเมืองสืบไปเนื่องจากพระองค์ทรงชราภาพมากแล้วอยากที่จะใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุขหลังจากนั้นพระสัตยวานและนางสาวิตรีก็ช่วยกันปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขเสมอมาและนางสาวิตรีก็ได้ให้กำเนิดพระโอรส100องค์ตามที่ได้ขอพรไว้ทางฝ่ายท้าวอัศวบดีและพระนางมาลวีพระบิดาและพระมารดาของนางสาวิตรีก็มีพระโอรส100องค์เช่นกันเท่ากับว่าพรที่พระยมบันดาลให้สำฤทธิ์ผลครบถ้วนทุกประการค่ะเป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวของสาวิตรีหญิงสาวผู้ภักดีต่อสามีจนหาญกล้าต่อรองกับพระยมที่เรารวบรวมมาให้ฟังกันนะคะหากมีข้อมูลใดตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะถ้าชื่นชอบฝากกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชาแนลเทพเทพทำผลงานออกมาเล่าให้ทุกๆคนฟังกันอีกนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ